พลังแล้วลองความคิดไปให้ไกลที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้นแม่น้ำที่กำลังเล่นไหลทุกคนครับเวลาที่ดูนักเตะแข้งสายฟ้าต้องเปิดไฟในห้องให้สว่างและอย่าดูใกล้ทีวีเกินไปนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในรายการ NCP Minecraft นะผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Smart Living 2 Blizzard นะครับผมโอเควันนี้ไม่ได้มาทำแล้ววันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผมซึ่งที่อยู่ในเกมนะครับผมเริ่มตอนแรกกันเลยนะผมเดี๋ยวในนี้มันดูโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคครับผมตัวแรกของผมก็จะเป็นอะไรคาจิมุไคนะครับผมตัวที่สองโกจินะครับผมตัวที่สามคิโดนะครับผมเอนโดมามูรุนะครับผมตัวนี้นะโทโกะนะครับนี่คามิยาม่านะครับผมโดมอนนะครับผมโคงูเละนะครับผมโคงูเละนะแล้วก็อิจิโนเซะแล้วก็ซึนามินะครับผมแล้วก็ฟูบุกินะครับอันนี้ไม่รู้ว่าใครนะนี่คืออะไรนะลิกะนะครับผมลิกะนะผมไม่รู้นะนี่แอฟฟอร์เดทีนะครับผมนี่ก็อะไรวะผมไม่รู้นะตัวนี้แต่ก็อยู่ในสมาชิกไดมงนะครับผมนะเป็นตัวหลักเลยนะอันนี้เราก็จะมาหาตัวละครกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาหาตัวละครนะหาตัวละครนะครับในพาร์ทในพาร์ทแรกที่ผมทำไปคลิปเก่านะมันจะเกมก็จะกระตุกนิดนึงนะครับผมกระตุกเยอะเลยแหละไม่พูดหน้าทำเพลงนะผมเพราะว่าตอนนั้นเครื่องผมมันกากไงก็เลยอยากทำอยู่ดีก็เลยทำนะผมสำหรับใครที่ดูไม่รู้เรื่องก็มาดูคลิปนี้ได้นะผมที่แรกที่เราจะไปก็ที่ประสีผมบอกสถานที่ตัวละครอะไรวะอัลฟาเดทีแล้วใช่ไหมแล้วก็ซากุมะแล้วก็ฟโดนะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเจเนซิสนะครับผมเจเนซิสกูแข่งยังวะเจเนซิสมีจิมินี่สตอร์มแอปซิรอนแล้วก็เจเนซิสโอเคเอาจิมินี่สตอร์มมีแล้วแป๊บมันอยู่ในวัดตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับผมย้ายตัวละครครับมันจะอยู่นี่นะผมเบเซ่นะเบเซ่นะฮะได้เบเซ่มาแล้วนะเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวละครทีมเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวนี่ครับผมเวลาเราเข้ามาแล้วปุ๊บใช่ไหมจะมี3ตัวเลือกนะครับผมให้เลือกตัวที่2นะเสียบเลยแล้วมันกระตุกช่วงนี้เครื่องผมเพิ่มกระตุกอีกแล้วนะจิมนี่สตอร์มต่อไปก็แอปซิลอนนะครับผมกับตันของแอปซิลอนนะโอเคเราก็จะไปซื้อก่อนนี่ครับกับตันแอปซิลอนก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะเดย์3นะครับผมเดย์3นะเดย์3ชื่อว่าเดย์3โอเคสำหรับใครที่อยากได้เดย์3ก็ไม่กระตุกแล้วกระตุกแล้วเริ่มกระตุกแล้วเป็นที่อะไรวะโอเคเครื่องร้อนแล้วเครื่องโอเคครับสำหรับใครที่อยากได้เดย์3นะครับผมให้มาที่นี่นะเมืองของสึนามินะครับผมนะแล้วก็มาที่นี่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันอยู่ไหมนะอยู่หรือเปล่าวะโอเคครับอยู่นะแต่ถ้าคุณจะแข่งกับแอสซิลอนนะให้คุณครับเปลี่ยนตัวเป็นฟูบุกินะครับผม
เอาฟูบุคิมาเปลี่ยนนะผมไม่รู้ว่าจะตอนนั้นผมเปลี่ยนเป็นฟูบุคิแล้วมันแข็งได้ไงตอนนั้นถ้าในคลิปลื่นก็ไม่เป็นไรนะถ้าคลิปไม่ลื่นก็ต้องขออภัยกันด้วยนะโอเคแข็งได้ครับผมนะเอาฟูบุคิมานะครับผมนะนี่ก็จะมาเล่นให้ดูกันเลยเราก็จะชาร์จดีเอิร์ธไอ้หนูปิ๊บปั๊บอะไรวะเฮ้ยเปลืองโอเคคลิปหน้าผมจะแจกเซฟของผมนะเซฟดีเอิร์ธโอเคเดี๋ยวใช้ดีเอิร์ธยิงครับผมกระตุกอ่ะเดี๋ยวนี้กระตุกเลยเครื่องผมร้อนนะผมขอข้ามดีกว่าแม่งกระตุกเครื่องผมร้อนเลยนะตอนนี้ร้อนจัด Dreams Deep Smasher อะไรประมาณนี้ป่ะเข้านะถ้าสุดยอดจะไม่เข้าในDeep Smasher นะผม Deep Smasher อะไรประมาณนี้ป่ะเฮ้ยยิงมาดิเอาเชี่ยมันใช้เอ้ยมีกระตันฮิตไว้มีกระตันฮิตมงกระตันบล็อกบอกแล้วบล็อกได้ส่งให้ฟูบุคินะครับผมยิงแย่งได้ไอซ์บลาวกระตกมากช่วงนี้เครื่องผมแม่งหลอนแต่ก่อนไม่กระตกอ่ะโอเคยิงไปแล้วกระตกก็ต้องขอไปกันด้วยนะมันกระตกจริงๆมันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะเข้าไปแล้วนะครับผมมันจะให้แข่งอีกรอบนึงโอเคแข่งรอบเดียวนะครับผมนะต้องยิงเข้า2 ลูกนะครับผมโอเคเราก็ได้เดย์3เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมเดย์3ตัวต่อไปนะครับผมทำไมผมเอาคาจิมุไคมาข้างหน้าครับผมเพราะว่าผมชอบตัวนี้ตัวละครนี้มันเท่ดีนะสำหรับผมมันเท่นะเดี๋ยวต้องรีก่อนเป็นกระตุกตอนนี้ช่วงนี้กระตุกมากตอนนี้เครื่องเก็บตังค์ไม่ซื้อตัวโอเคตัวแต่ไปที่เราจะมาซื้อนะผมทีม Genesis นะ Genesis ทีมเมื่อคู่นี้ก็ Epsilon นะต่อไปก็ Genesis นะครับผมเป็นที่รถบัสนะครับผมเหมือนเดิมครับซื้อฮิโรโตะหรือแกรนนะครับผมในภาค2ตอนมันเรียกว่าเอนโดมันเรียกว่าฮิโรโตะนะผมเพราะว่าชิยาม่าฮิโรโตะใช่ไหมน่าจะใช่นะแล้วก็ Genesis นะครับผมถ้าใครยังไม่มีอันนี้แสดงว่าคุณยังไม่ภารกิจคุณยังไงแกแลนชิยาม่าฮิโรโตะตังกูหมดแล้วตังกูหมดตูดเลยเช็ดเคตังหมดเครื่องร้อนเกินไปหรือเปล่าเนี่ยร้อนเลยร้อนจนลวกเลยตอนนี้โอเคสถานที่ที่ฮิโรโตะจะอยู่นะครับผมนะไปทางนี้นะเมืองมีฟูอะไรเนี่ยไปสถานที่ที่อะไรพูดง่ายๆของไปสถานที่ที่ไป
โอ้ครับฮิโรโตะจะอยู่ต้นไม้นะฮิโรโตะนะนี่ฮิโรโตะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ของแท้เลยผมซื้อดูเลยแหละสำหรับใครที่อยากอยู่จิมินิสตอมก็ผมซื้อมาแล้วนะต้องขออภัยกันด้วยผมซื้อมาแล้วนะแต่ผมบอกสถานที่ตัวละครไปแล้วไงเออมันอยู่ตึกลุงตึกโรงเรียนอะไรนะของหักเออเออหักคุรินใช่ปะกระตุกมากตอนนี้กระตุกช่วงนี้มันเป็นกระตุกยังไงก็ไม่รู้มือถือผมเวลาเข้าเมนูอะไรก็ไม่กระตุกนะเนี่ยเข้าเมนูก็ปกตินะแต่เวลาเล่นอะไรประมาณนี้มันอดีมันจะเข้าเปล่าดูขนาดนี้ยังกระตุกนะโพซิออนเน็ตโพซิออนเน็ตอันไหนโพซิออนเน็ตเข้าไปกระเด็นครับโอเคโอ้โหความกระตุกมาเยือนชิดขี้ความกระตุกมาเยือนอีกแล้วตอนนี้ชาร์จแบตอยู่นะผมแบตจะหมดก็เลยมาอัดก่อนเชื่ออีเทอร์นอลวิสัยจะเข้าไหมวะอีเทอร์นอลบริษัทไม่ดูแล้วกระตุกเครื่องร้อนจัดเลยเนี่ยตอนนี้อ๋อร้อนเข้าดิกระเด็นไปซะกระเด็นโอ้โหกระตกคลิปนี้น่าจะยาวหรือสั้นก็ไม่รู้นะผมว่านี่ก็ตันเฮ็ดใครจิมูใครรับได้อยู่แล้วไอ้หนูโอ้โหมันเตะลูกอุบาทมากตอนนี้เครื่องผมร้อนมากเลยตอนนี้ชาร์จแบตเวลาชาร์จแบตมันจะกระตุกนะผมว่าเวลามันจะหมดก่อนเร็วฮัตเทว่าของอินโดผมเนี่ยลดนิดเดียวเองลดทีพีมันจะลดนิดเดียวพายุระเบิดเพลิงเข้านะโอเคบางช่วงก็กระตุกนะผมว่าเนี่ยเชี่ยได้แข่งอีกเดี๋ยวผมจะแจกนะเซฟอ่ะก็จะแจกในคลิปหน้านะคลิปหน้าก็เพราะว่าคลิปนี้ก็มาบอกสถานที่ด้วยแล้วก็จะมาแจ้งว่าผมจะแจกเซฟนะแจกเซฟผมเล่นเป็นบางช่วงของเกมเนี่ยผมเล่นเป็นบางช่วงโพซิออนเน็ตเข้ากระเด็นไปดิ
เติมทีพีครับผมยิงรูปดีเจนนี่เดี๋ยวอยู่ไหนวะโอเคฟูบุชิเติมเอาไปแจกโอ้โหเน็ตกระเด็นแต่ไหนมันจะบวก1ให้กูวะชิดยิงมาดิบล็อกผมว่าก็ดีนะเพราะว่ามันมีการบล็อกอะไรด้วยมันก็ดีนะภาคเอเลียนมันไปอยู่ใน PS4 นะผมว่ามันต้องอยู่ในเครื่อง PS4 ภาพโคตรสวยถ้าเกมของภาคเอเลียนอ่ะอินในสมัยเอเลียนอ่ะอินเทอร์โนพิศาจบวก1นะผมยังไม่บวก2นะใครที่เล่นเซฟแล้วก็ทำให้มันโอ้โหมันใช้ท่านี้เลยสต็อปเวลากันแป๊บเติมไอเทมจะแพ้ไม่ได้กูเล่นนานละตัวคลิปยาวมันจะอัพเกียแล้วขี้เกียจตัดต่อด้วยนะผมตัดต่อไม่เป็นด้วยผมไม่ได้ใช้คอมผมใช้แต่โทรศัพท์อะไรมีเวลาใช้ท่าหลบท่ากูตายแล้วกูตายแล้วเร็วๆนะรีบใช้หากว่าสยบฟ้าจริงๆฟ้าจนสีฟ้าน้ำเงินแดงฟ้าโคตรของฟ้าเป็นหันมาเสียวฟ้าฉบับปรับปรุงเกรด2เกรด2เกรด1อะไรประมาณนี้เควส2อะไรพูดอะไรโอเคดูปล่อยละวูบิเกนยิงเข้าดูเข้ามันไม่มีข้างตายที่อะไรนะถ้าภาคดีไซน์มันมีการเซลแล้วมันต้องมีเบิร์นอยู่ตอนนั้นผมไปพาร์ทหน้าจะไม่แจกครับก็หาเบิร์นนะผม What ยาวอีกเหรอโอเคมันจะยาวไปไปข้างหน้าใจเย็นโอเคทีพีมันลดทำไมวะไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายเลยโอเคโพซิออนเน็ตกระตุกมากเข้ากระเด็นไปดิเครื่องร้อนจัดกูว่ากูต้องตัดฉากโอ้ยกระตุกแล้วตอนนี้กระตุกมากกูกระตุกไอ้หนูเกือบเข้าไอ้หนูกูสไลด์แม่งเลยมันไม่ฟาวหรอกมันเล่นผมชอบแบบอันนี้อย่างหนึ่งมันไม่ฟาวถ้ามันฟาวมันปวดหัวมากเลยปวดฟาวตอนนี้เครื่องร้อนมากครับตอนนี้ร้อนจริงๆนั่นแหละ
ไม่ได้ล้อเล่นเลย เพราะว่าชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยไงมันก็เลยร้อน แล้วก็กระตกด้วยตอนนี้เครื่อง ตอนแรกผมว่าจะอัดเช้าดูมาตอนบ่ายแต่ที่ผมจะอัดตอนเช้านะโง่จะมาหลับโอเคเฮ้ยอย่าให้ฮิโรโตะโอเคอะไรแม่งมันมีท่าแย่งไงวะเฮ้ยฮิโรโตะมันมีท่าแย่งด้วยเหรอเนี่ยมีท่าเลี้ยงด้วยเดี๋ยวท่าแย่งไม่ใช่ท่าเลี้ยงท่าแย่งกันถูกวะโอเคเอาโกจิกากเหรอหายมึงโอเคได้อยู่เตะกลับมาทำไมเนี่ยอยากรู้เติมทีพีเติมทีพีไอ้พวกน้ำพวกอะไรจะเป็นค่ากันมันจะเพิ่มความจะทำให้ไม่เหนื่อยอันนี้เป็นเพิ่มทีพีนะอะไรใช้ฟูดบีเจนได้นะให้มันมีท่านี้เจ้าใครที่อยากผ่านด่าน JDC เราไปดูคลิปคนอื่นเอาเพราะว่าผมว่าจะอ่านลงอยู่โอ้เสียช็อตนั้นเลยเพราะว่าผมลงไปเล่นจนจบไงไม่ได้อ่านไว้เสียดายจริงๆไม่จะอ่านไว้เย็ดเล่นผมว่าเล่น3 ตานะฮิโรโตะเนี่ยเล่น3 ตาเมื่อกี้เข้ากี่ลูกให้3 ลูกใช่ไหมกี้เข้า3 ลูกต้องกินเข้า3 ลูกความฝันได้ไปแล้วครับผมนะโอเคตัวละครก็ครบแล้วตอนนี้เราก็จะไปรีวิวกันต่อนะรีวิวหน้าตายังไงเป็นยังไงนะโอเคนะครับรีวิวหน้าตากันด้วยนะน้องเขาขอนานแล้วนานแสนนานโอเคนะครับผมก็มาขึ้นรถบัสกันเลยนะแล้วก็เราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผมซึ่งตัวละครที่ผมนั่นก็คือ Aphrodite แล้วก็เบเซ่นะครับผมเบเซ่แล้วก็อะไรทีมอะไรแอสเซรอนโอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครไม่ใช่นี้ไม่อยู่ไหนวะโอเคนี่ก็คือ F4DT ครับผมนะนี่ก็เบรเซ่นะครับผมแล้วก็สัตว์ไม่ใช่สานักเนี่ยมันดีโอเกอร์อันนี้อะไรวะตัวอะไรวะลืมแล้วชื่ออะไรบาดักบาดักกับซานักกับบาดักซานักอะไรวะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนโอเคนี่ก็คือฮิโรโตะนะครับผมแล้วก็คือฮิโรโตะหรือแกรนเองฮิยามาฮิโรโตะนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นในรูปนะนี่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเฮ้ยวัดกูต้องออกเกมอีก